แล้วเราบัดทอดนี่นะไม่บ้าโอ้ลูกจะมาเกี่ยวข้าวแล้วฝนตกบรรยากาศฤดูเกี่ยวข้าวฝนตกไปโอ้เกี่ยวข้าวฝนตกแล้วโอ้แต่ละก็โอ้ตกขันนาโอ้ฝนตกดิมาดีข้าวนี่โอ้ตื่นเร็วเลยเดี๋ยวลำลันเกินสิวันขอพันตัวมุชาที่ขอบคุณละขอบคุณละนี่มันเป็นสิชอบในการคนนั้นเนี่ยคนร้อยเจดอนน้องมีใครจะเจดอนก็ต้องคิดว่าเขาโอ้เต็มเลยได้จ้ะน้ำพลอยปลาโอแพนแล้วก็น้องคือเดือดจำนวนเนี่ยแต่สัตว์เล็บบ้านมันขุดจูสักกับมีน้ำพลอยหมดเลยสัก
เนี่ยแล้วตัดไรเนี่ยไปตัดซื้อเลยไปเลยपुलाव के और मान गले ने हमारा थोड़ा सा डरने की दी लो Chưa con nào.